สวยเลยโอ้เก่งงงเก่งตัวนี้ก็น่ารักไงโอ้อุดปลาส้มใส่ขนม
อกล่องได้ไหมขอกล่องได้ไหมขอกล่องได้ไหมขอกล่องได้ไหมคะขอกล่องกอดกล่องไม่ปล่อยเลย